อาทิตย์หน้าหลวงพ่อไม่ได้เทศที่วัดใช่ไหมนี่จะเป็นช่วงที่ยุ่งในวัดนะมีงานถอนสีมาก็เริ่มงานตั้งแต่เช้าถ้าทำทันถอนสีมาได้หมดครอบคลุมพื้นที่หมดก็ตอนบ่ายไม่ต้องละพระฉันเพลเสร็จแล้วก็นิมนต์ตามอัธยาศัยถ้าเช้าทำไม่ทันบ่ายก็ต้องต่อจะเป็นเวลาที่วัดจะยุ่งนะเตรียมงานเตรียมอะไรเยอะแยะหลังงานที่โบสถ์ก็ยังเข้าไม่ได้ช่วงหนึ่งนะต้องเคลียร์พื้นที่อีกงานในวงการพระมันก็มีหลากหลายบางองค์ท่านก็ชอบก่อสร้างนะสร้างโน้นสร้างนี้ก็มีพระมาขอให้หลวงพ่อไปช่วยสร้างมีเป็นระยะสร้างโบสถ์ซ่อมโน้นสร้างนี้อะไรไปเรื่อยๆหลวงพ่อก็บอกท่านทุกทีนะบอกทุกคนนะหลวงพ่อไม่ถนัดนะงานก่อสร้างถ้ารับทำงานก่อสร้างเราก็ต้องหาเงินเราต้องเรียอะไรก็ต้องประจบคนรวยคราวนี้คนมาวัดก็จะมีสองระดับนะคนรวยกับคนจนก็คนรวยบอกหลวงพ่อไม่ถนัดแบบนั้นนะอันแรกเลยเราไม่เคยได้อะไรสร้างโบสถ์เนี่ยนะ10 กว่าปีนะก็ยังไม่ได้เรียอะไรสักครั้งหนึ่งนะทอดกฐินก็ไม่ให้ทำซองไปเรียอะไรนะผ้าป่าไม่มีไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้หาเงินหลวงพ่อจะอิสระนะไม่ได้งอคนร่ำคนรวยอะไรมาอย่างถ้าเรามาวันธรรมดาเราจะเห็นคนจนคนรวยก็นั่งเสือคนละผืนเหมือนกันดังมาจากไหนก็เหมือนกันหมดเป็นหลักการของเราทุกคนเท่าเทียมกันในความเป็นชาวพุทธส่วนใครจะเรียนธรรมะได้มากได้น้อยแค่ไหนก็อยู่ที่วาสนาบารมีของแต่ละคนอันนั้นว่ากันไม่ได้บางคนเรียนได้ช้าบางคนเรียนได้เร็วบางคนเรียนไม่ได้เมื่อวานยังมีคนมาส่งกันบ้านมีอยู่คนนึงคนนี้ยังไงก็เรียนไม่ได้หลวงพ่อก็สอนแค่ว่าเท่าที่จะช่วยได้สอนให้สวดมนต์ไปเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆหวังผลอะไรไม่ได้บอกได้ฌานขั้นนั้นขั้นนี้มันไม่ใช่ของจริงมันเพี้ยนเคยบวชแล้วก็ปาราชิกก็เหมือนต้นตาลบอกต้นตาลที่ยอดด้วนต้นตาลต้นมะพร้าวนะถ้ายอดมันเสียมันงอกต่อไปไม่ได้นะเนี่ยบางคนก็ช่วยไม่ได้จริงๆไม่ใช่ไม่อยากช่วยนะแต่ช่วยไม่ได้จะวิปลาสไปนี่คนทั่วๆไปก็
เรียนได้ก็ตั้งใจเรียนนะพูดอยู่เสมอนะศาสนาพุทธไม่ได้แข็งแรงนะงอนแง่นเต็มทีเราดูข่าวทุกวันเราจะเห็นนะมีแต่เรื่องเสียหายเต็มไปหมดนะอีกด้านหนึ่งก็คือสังคมมันเปลี่ยนคนทำงานไม่เหมือนคนรุ่นก่อนทำไร่ทำนามีเวลาว่างเยอะไม่มีอะไรจะทำเข้าวัดผู้ชายก็ไปบวชกันทุกคนเลยยุคนี้หาคนบวชหายากนะมีประเภทไม่ทำมาหากินแล้วจะบวชนี้พวกนี้ยังมีอยู่แต่คนจะมาบวชหวังมรรคผลหวังนิพพานเลยนะหายากฆราวาสก็วุ่นวายกับการทำมาหากินแต่เดิมมีไร่มีนาดำรงชีวิตโดยไม่ต้องใช้เงินสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้เงินอยากได้อะไรเอาของแลกกันหาอยู่หากินนะหาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองหาผักหาปลาปลูกข้าวอะไรเงี้ยทอผ้าใช้นะอยู่ได้ทุกวันนี้เรากลายเป็นคนเมืองทุกอย่างต้องซื้อหมดเลยเดี๋ยวนี้ถึงระดับซื้ออากาศแล้วนะเห็นบางคนต้องมีกระป๋องออกซิเจนเอาไว้ดมอากาศไม่ดีนี่ซื้อกระทั่งอากาศนะส่วนน้ำนี่ซื้อมาก่อนแล้วน้ำกินของเราก็ต้องซื้อเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นเรื่องต้องใช้เงินยิ่งถ้าฟุ้งเฟ้อนะหาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ก็เป็นหนี้เป็นสินอะไรเงี้ยแล้วคนที่ใจมันเคร่งเครียดนะต้องหาอยู่หากินตลอดเวลานะเคร่งเครียดที่จะต้องบริโภคแข่งกันเลยนะจะภาวนาได้ไงอินเทอร์เน็ตอะไรมันก็เข้ามาเยอะมีรูปโป๊มีหนังโป๊อะไรเยอะแยะที่มีข่าวพระเสียหายมากมายนะส่วนหนึ่งก็ไอ้เรื่องพวกนี้ไปดูแล้วมันสู้กิเลสไม่ได้ศาสนาเรานะมันอยู่ยากไม่เฉพาะศาสนาพุทธศาสนาอื่นก็อยู่ยากเหมือนกันแหละอย่างทางยุโรปทางอะไรนะโบสถ์ศาสนาของเขาล่มเป็นแถบๆนะงั้นคนยุคนี้มันจะห่างศาสนาออกมาเรื่อยๆยิ่งศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่เข้าใจยากศาสนาอื่นนั้นเข้าใจง่ายแค่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงแล้วก็ทำตามคำสอนไปนะพระเจ้าพอใจง่ายนะศาสนาพุทธต้องเข้าใจยากที่สุดเลยไม่สนใจว่าพระเจ้าจะมีหรือไม่มีสนใจว่ามนุษย์เนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้เชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์พระพุทธเจ้าก็อุตส่าห์ค้นหาวิธีปฏิบัติมาให้เราหลักที่ท่านสอนนะมันฝืนความรู้สึกของคนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะที่ทวนกระแสไม่ใช่ธรรมะตามกระแสทวนกระแสอะไรทวนกระแสกิเลสนะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยธรรมะตามกระแสนั้นเป็นไงแฟนคลับชอบอะไรก็เอาแบบนั้นมาให้อะไรเงี้ยก็เฮเฮฮาฮาสนุกสนานกันไปนะมันไม่เกี่ยวอะไรกับธรรมะเนี่ยบางทีคิดว่าธรรมะนะก็ไม่ใช่มีอะไรผิดเพี้ยนออกไปเต็มไปหมดเลยศาสนาพุทธทวนกระแสกิเลสอย่างแรงนะอย่างหัวใจคำสอนสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนานั่นคือเรื่องอริยสัจสี่เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแค่ได้ยินชื่อก็ไม่อยากฟังแล้วทำไมไม่เรียนเรื่องสุขอ่ะทำไมมีแต่เรื่องทุกข์
เพราะในความเป็นจริงนะโลกนี้ไม่มีอย่างอื่นเลยนะถ้าเราภาวนาเราจะเห็นนะนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปแต่ธรรมชาติของคนทั้งหลายของสัตว์ทั้งหลายอยากได้ความสุขงั้นถ้าเริ่มต้นบอกว่าโลกนี้ทุกข์เนี่ยแค่นี้ก็รับไม่ได้แล้วยอมรับความจริงไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราคุ้นเคยกับการดิ้นรนหาความสุขตลอดชีวิตหลวงพ่อสังเกตตัวเองนะตั้งแต่เด็กๆนะเราก็อยากหาความสุขเหมือนกันนะตอนเด็กๆเรารู้สึกเราพึ่งตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งผู้ใหญ่อยากได้อะไรนะก็ไม่มีเงินไปซื้อเองก็ต้องให้เขาให้นะผู้ใหญ่ให้ก็คิดนะว่าถ้าเราเรียนหนังสือจบนะเราจะไปทำมาหากินได้ด้วยตัวเองพึ่งตัวเองได้ชีวิตคงจะมีความสุขก็ตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือนะกะว่าจบแล้วจะมีความสุขชาวโลกเขาจะหลงนะว่าวัยเรียนเนี่ยเป็นวัยที่มีความสุขที่สุดเลยแทบไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนอกจากเรียนนะในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกนะเวลาเราเรียนเราก็ต้องเหนื่อยนะบางวิชาเราถนัดแล้วก็เรียนแล้วมีความสุขบางวิชาไม่ถนัดต้องฝืนใจเรียนไม่ได้มีความสุขที่จะเรียนเนี่ยตอนเป็นนักเรียนอยู่ก็ไม่ใช่ว่ามีความสุขตลอดอย่างหลวงพ่อนะเอาวิชาเดี่ยววิชาพละให้โหนบาเดี่ยวบาคู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ถนัดเลยไม่ชอบเลยนะเล่นไม่เก่งอะทำท่าจะหล่นแต่ถ้าเป็นยูโดฟันดาบอะไรนะคล่องมันคล่องเองเลยนะคล้ายๆมันเรียนวิทยายุทธมาข้ามภพข้ามชาติมาอะไรเงี้ยงั้นชั่วโมงนี้เรียนวิชานี้ใจเราชอบวิชาพละเหมือนกันนะแต่ละช่วงเวลาที่เรียนยังชอบไม่เท่ากันเลยบางช่วงก็รู้สึกทรมานบางช่วงก็รู้สึกแหมสนุกอะไรเงี้ยชีวิตวัยเรียนที่บอกแหมดีที่สุดเลยนะมันก็ไม่ดีที่สุดจริงเรายังไม่อิสระเรียนจบแล้วมาทำงานฝันมาแต่เด็กว่าได้ทำงานหากินเองแล้วอิสระก็ไม่อิสระภาระหน้าที่อะไรมีเยอะแยะในการทำงานมีรายได้ขึ้นมาค่าใช้จ่ายมันก็เยอะแยะไปเดือดตอนเด็กๆไม่ต้องรับผิดชอบอะไรค่าใช้จ่ายถึงเวลาทำมาหากินเองโอ้ทำไมค่าใช้จ่ายมันเยอะแยะไปหมดนะก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะเลยคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันจะสบายดูเพื่อนๆแต่ตอนนี้หลวงพ่อเจอหลวงปู่ดูลแล้วทำงานไม่นานนะเจอหลวงปู่ดูลหลวงพ่อภาวนามีทางออกของเราแล้วชีวิตนี้ก็ทำมาหากินเป็นเครื่องอยู่ไปเท่านั้นเองแต่ตั้งใจทำงานนะไม่ขี้เกียจหรอกเพราะเราไม่ได้เห็นแก่ตัวแล้วดูเพื่อนๆเขาทำงานนั้นเขาต่อสู้เขาแย่งชิงเพื่อจะขึ้นไปเป็นใหญ่เป็นโตกันนะบางคนก็ขึ้นได้บางคนก็ขึ้นไม่ได้เราผ่านไปนานๆมาถึงวันนี้คนที่เขาแย่งกันใหญ่แย่งกันโตก็ว่างเปล่าเคยเป็นปลัดกระทรวงตอนนี้ไม่ได้เป็นเคยเป็นอธิบดีตอนนี้ไม่ได้เป็นเคยเป็นเอกอัครราชทูตตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็เป็นตาแก่ก็ได้แต่คิดถึงอดีตแล้วก็มีความสุขถ้าเคยใหญ่เคยโตเคยมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยนึกถึงอดีตโอ้สมัยหนุ่มๆดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ไม่กล้าคิดถึงสมัยปัจจุบันซึ่งมันทุกอย่างมันว่างเปล่าไปหมดละก็ฝันถึงความสุขในอดีตตอนยังเด็กยังหนุ่มยังสาวก็ฝันถึงความสุขในอนาคตเนี่ยคนในโลกนะมันแสวงหาความสุขตลอดเวลามันฝันถึงความสุขตลอดเวลาทุกคนเลยเด็กๆก็ฝันถึงอนาคตนะจะมีความสุขอายุมาก
ก็ฝันถึงอดีตแล้วมีความสุขแต่บางคนคิดถึงอดีตแล้วทุกข์นะถ้าเคยทำอะไรแย่ๆมานะคิดถึงแล้วเหมือนตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตายคิดถึงเรื่องที่เคยทำไม่ดีไปมันทำร้ายจิตใจตัวเองเพราะในโลกนะมันมีแต่คนอยากได้ความสุขพระพุทธเจ้าเริ่มต้นเรื่องที่ทุกข์นะมันฝืนความรู้สึกอย่างแรงเลยไม่อยากเรียนไม่อยากฟังอยากแต่ว่าให้คนอวยพรเรานะให้แข็งแรงตลอดไปให้อายุยืนให้ร่ำรวยอะไรเงี้ยอยากฟังอย่างนี้ไม่อยากฟังหรอกว่าวันหนึ่งเธอจะต้องแก่เธอจะต้องเจ็บเธอจะต้องตายเธอจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักเธอจะต้องเจอสิ่งที่ไม่รักเธอจะต้องสมปรารถนาบ้างไม่สมปรารถนาบ้างจะต้องเจอกับความเศร้าโศกร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจใครจะอยากฟังนะคนไม่อยากฟังหรอกเคยอ่านหนังสือเซนอันหนึ่งนะคนก็ไปทำบุญที่วัดแล้วเสร็จแล้วก็ขอพรอาจารย์เซนนั่นก็ให้พรขอให้พ่อตายแม่ตายตัวเองตายลูกตายหลานตายโอ้โหฟังแล้วโกรธเลยนะมาทำบุญแล้วทำไมมาแช่งกันอย่างนั้นบอกจะขอพรนะทำไมมาบอกว่าพ่อตายแม่ตายตัวเองตายลูกตายหลานตายอะไรเงี้ยมันตายหมดโคตรเลยนะพระท่านอธิบายให้ฟังอย่างถ้าเรามีลูกนะเกิดเรามีพ่อแม่ถ้าพ่อแม่เราตายเรายังยอมรับง่ายถ้าลูกเราตายก่อนเรายอมรับไม่ไหวทุกข์หนักนะเพราะยอมรับไม่ได้อย่างพ่อแม่เรารู้สึกแก่แล้วถึงวันหนึ่งก็ต้องตายเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยพอเห็นว่าคนแก่ต้องตายเป็นธรรมดาจะยอมรับได้แต่พอบอกว่าลูกจะต้องตายก่อนเราเนี่ยมันรับไม่ได้นะแค่คิดก็ไม่กล้าคิดละเนี่ยพระท่านอธิบายนี้ท่านให้พรแล้วนะให้ตายตามลำดับมันจะได้ไม่ทุกข์มากนะเนี่ยคนมันอยากได้แต่พรให้สุขให้รวยให้แข็งแรงให้อายุยืนให้เป็นที่รักของทุกคนเลยมันหลอกกันไปเรื่อยๆแล้วก็พอใจแค่นั้นนะไม่กล้าเผชิญความจริงพระพุทธเจ้าสอนให้เราเผชิญความจริงนะเรียนรู้ทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ละทุกข์ด้วยท่านบอกให้รู้ทุกข์มันฝืนนะเพราะว่าพวกเราอยากละทุกข์เรามีความอยากที่จะละทุกข์พระพุทธเจ้าสอนให้ละความอยากแล้วก็ให้รู้ทุกข์นี่กลับหัวกลับหางเลยบางคนภาวนาบอกทำไมตั้งนานแล้วไม่ได้ผลก็เต็มไปด้วยความอยากท่านบอกให้ละความอยากนะเราก็อยากบรรลุมรรคผลนิพพานนะได้เป็นพระอริยะได้เป็นพระอรหันต์แล้วชีวิตจะมีแต่ความสุขพระอรหันต์แก่ไหมเจ็บไหมตายไหมเห็นไหมมันพ้นที่ไหนล่ะยังไงก็ไม่พ้นแต่การที่เรามาภาวนานะมันทำให้เรายอมรับความจริงได้เราจะต้องแก่เราจะต้องเจ็บเราจะต้องตายพอยอมรับความจริงได้นะพอเราแก่จิตใจก็ไม่หวั่นไหวพอเราเจ็บจิตใจมันก็ไม่หวั่นไหวพอจะตายจิตใจก็ไม่หวั่นไหวเรายอมรับความจริงได้ว่าเราจะต้องพลัดพรากจากคนที่รักที่พอใจจากสิ่งที่รักที่พอใจเรายอมรับความจริงตรงนี้ได้พอเราเจอสถานการณ์ต้องพลัดพรากจากคนรักคนที่เราพอใจอย่างคนที่เรารักตายไปหรือหนีเราไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมดามีพบเราก็ต้องมีพลากเจอกันแล้วก็ต้องจากอะไรเงี้ยเป็นธรรมดาที่เรามาภาวนานะไม่ใช่เพื่อจะเหนือธรรมดานะแต่เราภาวนาเนี่ยเพื่อให้จิตใจมันเห็นความจริงซ้ำแล้วซ้ำอีกความจริงในร่างกายความจริงในจิตใจพอเห็นความจริงจนกระทั่งมันยอมรับว่าธรรมดาเป็นอย่างนี้แหละธรรมดาต้องแก่พอแก่เราก็ยอมรับได้เราไม่ทุกข์นะธรรมดาต้องเจ็บ
ต้องป่วยยอมรับได้เจ็บป่วยขึ้นมาเราก็ไม่ทุกข์ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาจะต้องตายนะถ้าจะตายเราก็ไม่ทุกข์นะถือว่าธรรมดาในด้านจิตใจเราก็ประสบกับอารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ว่าเราจะเจอแต่อารมณ์ที่ถูกใจอย่างเดียวอารมณ์ที่ไม่ถูกใจเราก็ต้องเจออย่างเรามีตาเนี่ยตาเราก็เห็นรูปที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างนะแล้วแต่กรรมเก่าของเรานะให้ผลมาถ้ากรรมอกุศลให้ผลมาเราก็เห็นรูปที่ไม่ดีได้ยินเสียงที่ไม่ดีได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสที่ไม่ดีถ้ากุศลให้ผลตอนนั้นเราก็เจอรูปที่ดีเสียงที่ดีกลิ่นรสที่ดีสัมผัสที่ดีเราเลือกไม่ได้นะว่าเราจะสัมผัสสิ่งที่ดีหรือไม่ดีกรรมมันจัดสรรเองเราไปสั่งมันไม่ได้ไม่มีใครอยู่เหนือกรรมอย่างคนสองคนนะนั่งรถไปด้วยกันแล้วเห็นคนถูกรถทับตายศพเละเทะอยู่เลยคนขับรถเขาบอกโอ้ยรถชนกันข้างหน้าคนตายด้วยอะไรเงี้ยไอ้คนหนึ่งอยากดูอีกคนหนึ่งกลัว ไอ้คนอยากดูก็คอยชะโงกดูตรงที่รถชนกันเห็นแต่เลือดนะไม่เห็นศพเลยเขาเอาไปไหนแล้วก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งไม่อยากดูหันหนีมาอีกฝั่งหนึ่งเขาย้ายศพมากองอยู่ข้างถนนนี่แล้วเห็นไหมมันเลือกไม่ได้นะมีตาเราก็เลือกรูปไม่ได้มีหูเราก็เลือกเสียงไม่ได้มีจมูกเราก็เลือกกลิ่นไม่ได้มีลิ้นเราก็เลือกรสไม่ได้มีร่างกายเราก็เลือกสัมผัสไม่ได้อย่างอากาศมันจะร้อนอากาศมันจะเย็นอะไรเนี่ยเราเลือกได้ที่ไหนเลือกไม่ได้นะเนี่ยถ้าใจเรายอมรับความจริงได้นะว่าเราต้องกระทบอารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างนะจิตต้องกระทบอารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างเป็นธรรมดานะเพราะฉะนั้นเราจะเวลากระทบอารมณ์นะจิตมันจะค่อยเป็นกลางกระทบอารมณ์แล้วก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสใจมันยอมรับได้เสียงมากระทบหูอย่าเสียงชมหรือเสียงด่ามันก็แค่เสียงเหมือนกันมาแล้วมันก็ไปนะเราพยายามฝึกกรรมฐานนะไม่ได้ฝึกเพื่อจะอยู่เหนือธรรมดานะแต่ฝึกเพื่อให้ยอมรับธรรมดาธรรมดาของร่างกายบอกไปแล้วธรรมดาของจิตใจนะต้องกระทบอารมณ์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างต้องสุขบ้างทุกข์บ้างนะถ้ายังมีกิเลสอยู่ก็เป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างเลือกไม่ได้ห้ามไม่ได้อย่างใจเราจะโกรธเนี่ยเราตั้งใจว่าจะไม่โกรธนะสุดท้ายมันก็โกรธตั้งใจจะไม่รักสุดท้ายมันก็รักเนี่ยความจริงก็คือจิตใจของเรานะเป็นของไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงจิตใจจะดีจิตใจจะชั่วก็ล้วนแต่ไม่เที่ยงความจริงของจิตใจอีกอันหนึ่งก็คือบังคับไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจบังคับจิตจะสุขหรือจิตจะทุกข์จิตจะดีหรือจิตจะชั่วจะกระทบอารมณ์ที่ดีหรือกระทบอารมณ์ไม่ดีอะไรเนี่ยเลือกไม่ได้สั่งไม่ได้ห้ามไม่ได้ยอมรับความจริงตรงนี้นะมันเห็นบ่อยๆการกระทบอารมณ์ก็ห้ามไม่ได้ควบคุมไม่ได้นะพอกระทบแล้วจะเกิดสุขหรือเกิดทุกข์ก็เลือกไม่ได้นะจะมีกุศลหรืออกุศลเกิดขึ้นก็เลือกไม่ได้นะให้มีสติตามรู้ไปเรื่อยๆแล้วจะเห็นว่าสภาวะทั้งหลายทั้งปวงนามธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะมีลักษณะร่วมกันหมดเลยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่เที่ยงทนอยู่ในสภาวะอันใดอันหนึ่งไม่ได้เป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับถ้าใจยอมรับความจริงได้นะมันจะไม่มีความทุกข์นะถ้ายอมรับความจริงได้งั้นเราเรียนธรรมะเนี่ยเพื่อให้ยอมรับความจริงได้เรียนให้เห็นความจริงก่อนอย่างเราเห็นความจริงในจิตของเราเนี่ยเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์นะรู้เลยสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง
ยอมรับได้นะต่อไปเวลาความสุขเกิดขึ้นเราก็ไม่หลงระเริงแล้วรู้เดี๋ยวมันก็ดับแล้วความทุกข์เกิดขึ้นจิตก็ไม่หวั่นไหวรู้ว่าเดี๋ยวมันก็ดับแล้วนะถ้ารู้ด้วยการปฏิบัตินะทำวิปัสสนาแล้วเห็นสภาวะจริงๆนะมันล้างกิเลสได้จริงๆมันจะไม่หวั่นไหวจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางต่ออารมณ์ทั้งปวงจิตจะเป็นกลางไม่หวั่นไหวไม่กระเพื่อมนี้บางคนสติปัญญามันยังมาไม่พอจะถึงตรงนี้เวลามันทุกข์มากๆนะหลวงพ่อถึงสอนคาถาให้บทหนึ่งเวลามีความทุกข์มากๆท่องเอาไว้เลยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปใจเราจะได้ไม่ละส่ำละสายมากอันนี้สำหรับคนที่ยังทำวิปัสสนาไม่เป็นนะหรือทำยังไม่เก่งแล้วเวลามีความสุขมาก็ท่องไว้เหมือนกันนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปความสุขก็ไม่ได้ของยั่งยืนอะไรนะงั้นเวลาความสุขเกิดขึ้นก็คอยเตือนตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปความทุกข์เกิดขึ้นก็เตือนตัวเองไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะแต่ถ้าเราเจริญวิปัสสนามากๆเราเห็นความจริงอะว่าความสุขความทุกข์ผ่านมาแล้วผ่านไปกุศลอกุศลผ่านมาแล้วผ่านไปนะรูปที่พอใจรูปที่ไม่พอใจมาแล้วก็ไปเสียงที่พอใจเสียงที่ไม่พอใจมาแล้วก็ไปกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายก็เหมือนกันทั้งสิ่งที่ชอบทั้งสิ่งที่ไม่ชอบล้วนแต่มาแล้วก็ไปเพราะฉะนั้นเราพยายามฝึกตัวเองนะเรียนรู้ความจริงนี่เรียกว่าเรียนรู้ทุกข์นะเพราะว่ากายนี้คือตัวทุกข์จิตนี้คือตัวทุกข์ไม่ใช่ตัวดีตัววิเศษอะไรหรอกการที่เราเห็นว่าร่างกายเราแข็งแรงอย่างเด็กหนุ่มเด็กสาวอะไรเนี่ยรู้สึกร่างกายแข็งแรงนะความแข็งแรงมันยังปิดบังไม่ให้เราเห็นความทุกข์อยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เห็นเองแหละยังไงมันก็ทุกข์งั้นเรามีสตินะชาวพุทธเราอย่าไปงมงายอย่าไปเกลียดทุกข์อย่าไปกลัวทุกข์กลัวยังไงเราก็หนีมันไม่พ้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้เหมือนเราจะต้องเป็นโรคอะไรสักโรคเรื้อรังอะไรสักอย่างหนีมันไม่ได้รักษาก็ไม่หายต้องอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันยังไงให้มันไม่ทุกข์นะต้องอยู่กับมันให้ได้นะนี่ต้องฝึกตัวเองนะด้วยการหัดรู้ทุกข์ไปเรื่อยๆสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็คือรูปธรรมนามธรรมนี่เองหัดทีแรกเรายังไม่เห็นนะว่าร่างกายเป็นทุกข์เรายังไม่เห็นว่าจิตใจเป็นทุกข์หัดใหม่ๆเราจะเห็นว่าเวลาร่างกายเราได้สัมผัสที่ดีนะหรือกินข้าวมาอิ่มๆสบายๆไม่อิ่มเกินไปอะไรว่ามีความสุขนะหรือตอนนี้ไม่เจ็บไม่ป่วยแข็งแรงดีร่างกายมีความสุขอะไรนะเรายังไม่เห็นทุกข์นะถ้าเรามีสติรู้สึกอยู่ในร่างกายเรื่อยๆเราจะทุกข์ร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกจริงหรือไม่จริงทดสอบตอนนี้เลยก็ได้ลองหายใจเข้าสิหายใจเข้าให้ยาวที่สุดเลยหายใจเข้าไปเรื่อยๆนะทุกข์ไหมแป๊บเดียวเห็นไหมแค่หายใจเข้าเนี่ยแป๊บเดียวก็ทุกข์แล้วพอหายใจเข้าไปเยอะเราทุกข์เราทำไงเราหายใจออกเพื่ออะไรเพื่อจะได้แก้ทุกข์ของการหายใจเข้าเพราะเราลองหายใจออกให้ยาวที่สุดสิสุขหรือทุกข์เห็นไหมเราหายใจเข้านะเราก็มีความทุกข์เราก็ต้องหายใจออกเพื่อแก้ทุกข์หายใจออกแล้วมันก็ทุกข์เราก็ต้องหายใจเข้าเพื่อแก้ทุกข์เพราะร่างกายเนี้ยมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกนะร่างกายเนี้ยถ้าเราทำอานาปานสติเจริญปัญญาด้วยอานาปานสติเราจะเห็นว่าร่างกายนี้มีความทุกข์ทุกลมหายใจเข้าออกที่มันต้องหายใจเข้าแล้วหายใจออกหายใจออกให้เราหายใจเข้าเพื่อหนีทุกข์นะถ้าเรามีสตินะเราก็จะเห็นหายใจเข้าแล้วทุกข์เราก็หายใจออกนะแล้วก็สบายขึ้นนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็ทุกข์อีกแล้วนะมีสติตามรู้ไปนะเราจะรู้เลยร่างกายนี้มีความทุกข์อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก
หรือถ้าเราทำสติปัฏฐานนะด้วยอิริยาบถปัปพะยืนเดินนั่งนอนอย่างขณะนี้เรานั่งลองนั่งนิ่งๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทุกข์นะไม่เกิน5 นาทีหรอกนั่งไปบางทีก็คันนั่งทีแรกไม่คันนะพอหลวงพ่อพูดคันปุ๊บเริ่มคันแล้วรู้สึกไหมมันเริ่มสนใจคันไหมคันตรงโน้นคันตรงนี้นะมันทุกข์นะต้องเก่าเพื่ออะไรเพื่อแก้ทุกข์เพื่อหนีทุกข์นั่งนานๆเมื่อยนั่งเก้าอี้ตัวละ100,000ก็ยังเมื่อยนะนั่งไปเรื่อยๆหรือนอนนานๆนอนเตียงอย่างดีนอนฟูกอย่างดีนะนอนโดยไม่พลิก2 ชั่วโมงนะนี่ทุกข์แล้วอย่างเวลาเรานอนหลับใช่ไหมเราทำไมต้องพลิกซ้ายพลิกขวาไปเรื่อยๆเพราะมันทุกข์เราต้องเปลี่ยนอิริยาบถนะเพื่อหนีทุกข์นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรู้สึกอยู่ในร่างกายถ้าใช้อานาปานสติเราก็เห็นเรามีทุกข์อยู่ทุกลมหายใจเข้าออกถ้าใช้อิริยาบถบัพพะยืนเดินนั่งนอนเราก็เห็นเรามีความทุกข์อยู่ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนถ้ารู้อิริยารู้สัมปชัญญะบัพพะความเคลื่อนไหวความหยุดนิ่งของร่างกายเราสังเกตดูร่างกายเราเคลื่อนไหวตลอดเวลานะมันเคลื่อนไหวเล็กๆอย่างนั่งแล้วขยับนิดเงี้ยขยับนั่งแล้วเมื่อยขยับนิดเงี้ยเมื่อยให้ดูไปเรื่อยๆนะทำไมมันต้องขยับนะเพราะมันหนีทุกข์มันทุกข์นะนั่งนานๆมันทุกข์จะลุกขึ้นเดินก็เสียมารยาทต้องขยับนี่มั่งนะขยับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรู้ลงที่ร่างกายนะแล้วเราก็จะเห็นความจริงของร่างกายนี้คือตัวทุกข์นี้ถ้าจิตมันรู้แจ่มแจ้งตรงเนี้ยเวลาเราแก่นะเราจะรู้สึกว่าไอ้ตัวทุกข์มันแก่ไม่ใช่เราแก่เวลาเจ็บเราก็รู้ว่าไอ้ตัวทุกข์มันเจ็บไม่ใช่เราเจ็บเวลาตายตัวทุกข์มันตายไม่ใช่เราตายนะเป็นเรื่องเบิกบานซะด้วยซ้ำไปตัวทุกข์มันตายพระอรหันต์ทั้งหลายนะนับแต่พระพุทธเจ้าลงมาเนี่ยท่านรู้แจ่มแจ้งนะว่าขันธ์5เป็นตัวทุกข์ขันธ์5ก็คือรูปนามกายใจเรานี่แหละคือตัวทุกข์เพราะฉะนั้นเวลาพระอรหันต์ท่านจะตายนะท่านจะไม่กลุ้มอกกลุ้มใจนะท่านจะมีความรู้สึกภาระที่ต้องแบกหามขันธ์อันนี้หมดแล้วมีความรู้สึกเหมือนคนที่ทำงานเสร็จแล้วนะแล้วก็กำลังจะได้รับรางวัลใหญ่เพราะงั้นวันที่ท่านนิพพานเนี่ยจะเป็นวันที่ท่านจะผ่องใสมากเลยนะผ่องใสสว่างไสวเป็นพิเศษพระพุทธเจ้านะท่านบอกท่านผ่องใสมาก2 วันนะวันที่ตรัสรู้กับวันที่จะปรินิพพานวันที่ตรัสรู้เนี่ยท่านสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ไม่ยึดกายไม่ยึดใจได้ละล้างกิเลสได้เรียกนิพพานกิเลสนะนิพพานกิเลสจิตใจท่านก็เบิกบานท่านเข้าถึงนิพพานชนิดที่1เรียกสัอุปาทิเสสนิพพานนิพพานที่ยังมีขันธ์เหลืออยู่นะแล้ววันที่ท่านจะปรินิพพานนะอันนั้นเข้าถึงอนุปาทิเสสนิพพานนิพพานที่ไม่มีขันธ์เหลือภาระที่ต้องดูแลรักษาขันธ์เนี่ยหมดสิ้นแล้วสิ้นภาระแล้วนี่จะไม่เศร้าหมองนะจะไม่เศร้าหมองแต่ว่าพระอรหันต์อยากตายเร็วๆไหมไม่ได้อยากตายเร็วๆเพราะท่านไม่ได้เกลียดร่างกายไม่ยึดถือเนี่ยไม่ได้เกลียดนะถ้าเกลียดแสดงว่ายังยึดถืออยู่อย่างเราโกรธใครสักคนหนึ่งนะถ้ายังโกรธอยู่ก็จะแสดงว่ายังยึดอยู่ถ้าเราไม่ยึดถือผ่านมาแล้วก็แล้วไปก็ไม่โกรธไม่รักไม่โกรธใจสบายๆเป็นอิสระงั้นไปฝึกเรื่อยๆนะไปฝึกไปรู้สึกร่างกายไปอย่าไปบังคับมันอย่าไปเพ่งจ้องเคร่งเครียดเรียนรู้ความจริงของร่างกายไปจ
นเราเข้าใจธรรมดาของร่างกายการเข้าใจธรรมดาของร่างกายก็คือเข้าใจธรรมะไปส่วนหนึ่งแล้วนะส่วนของรูปธรรมนะดูจิตดูใจไปบางคนก็เริ่มด้วยการดูจิตเอาก็ได้จะเริ่มด้วยการดูกายก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะอย่างหลวงพ่อเจริญปัญญาด้วยการดูจิตเอาเข้ามาที่นามธรรมเลยนะพอเคยภาวนาจิตรวมลงไปนะร่างกายนี้ระเบิดไปหมดแล้วนะเวลาภาวนาให้มันดูกายแล้วจืดชืดมันว่างๆไม่มีอะไรให้ดูไม่ตื่นเต้นเลยไม่สนุกหลวงปู่ดูลท่านเลยให้หลวงพ่อดูจิตเอาไม่ใช่ทุกคนต้องดูจิตนะเริ่มต้นนะรู้สึกร่างกายไว้ง่ายๆนะร่างกายไม่เคยหนีไปไหนเลยแต่จิตมันหนีเก่งอะแวบเดียวหนีเป็นรอบโลกแล้วร่างกายหนีไปไหนได้มันก็นั่งอยู่นี่แหละรู้สึกในร่างกายบ่อยๆนะจิตจะค่อยๆมีแรงนะมีกำลังสติเร็วขึ้นสมาธิดีขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็เห็นจิตเองแหละไม่ต้องรีบร้อนมุมมามจะมาดูจิตนะถ้าดูจิตแล้วก็เห็นเหมือนกันแหละจิตนี้ก็เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยอนัตตาควบคุมไม่ได้อย่างคนทั่วๆไปนั้นก็จะเห็นจิตนี้ไม่เที่ยงหรอกจิตนี้เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายจิตนี้เดี๋ยวก็ไปดูรูปเดี๋ยวก็ไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายไปคิดนึกทางใจไปเพ่งจ้องทางใจอะไรเงี้ยเนี่ยจิตไม่เที่ยงจิตเป็นอนัตตาควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้นี้ภาวนาพอถึงขั้นละเอียดนะจิตมันทรงสมาธิสมบูรณ์นะอย่างระดับพระอนาคานะสมาธิบริบูรณ์แล้วนะตรงเนี้ยหรือคนที่ทรงฌานจริงๆนะสมาธิมันมากอ่ะจิตนั้นมันมีแต่ความสุขนะจิตนั้นเต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ไม่เห็นนะว่าจิตเป็นตัวทุกข์มันก็ปล่อยไม่ได้หลวงปู่ดูลท่านเคยบอกนะบอกว่านักปฏิบัติส่วนใหญ่เป็นผีใหญ่ผีใหญ่คือไปเป็นพรหมทำไมไปได้แค่พรหมโลกเพราะยังยึดถือจิตอยู่ภาวนาไปเรื่อยจิตมีแต่ความสุขนะเป็นบรมสุขอ่ะมันก็ยินดีมันก็พอใจบางคนรู้รูปนะแล้วจิตก็เข้าถึงความสงบสุขพอใจอันนี้พวกที่ติดอยู่ในรูปฌานบางคนรู้นามธรรมเช่นรู้ความว่างรู้ช่องว่างรู้ความไม่มีอะไรเลยรู้เข้าไปที่จิตตรงๆอะไรเงี้ยพวกนี้ไปติดอรูปฌานนะก็มีความสุขเนี่ยคนที่ติดสมาธินะติดฌานอยู่นะมันเห็นว่าฌานสมาบัตินำความสุขมาให้จะให้ปล่อยวางนะให้จิตไม่ยึดตัวนี้ไม่เอาเลยนะจิตไม่ชอบอ่ะภาวนาเรื่อยๆไปสติสมาธิปัญญาสมบูรณ์แก่รอบจริงนะจิตมันไหวตัวพลิกกลับนิดเดียวนะมันจะเห็นในตัวจิตผู้รู้เนี่ยไม่ใช่ตัวดีตัววิเศษเลยตัวจิตผู้รู้ที่เราฝึกมาแทบเป็นแทบตายนะแล้วก็ให้ความสุขเรามามากมายนะให้เราเป็นเครื่องมือให้เราเจริญปัญญามามากมายนะสุดท้ายมันก็ยังเป็นตัวทุกข์อยู่นะมันเป็นตัวทุกข์ที่แสนจะทุกข์นะไม่มีความทุกข์อะไรในสามโลกธาตุนี้เสมอเหมือนกับตัวจิตผู้รู้นี้เลยแต่ต้องฝึกให้มีก่อนนะสุดท้ายพอเห็นความจริงเงี้ยนะจิตจะสลัดตัวผู้รู้ทิ้งนะปล่อยวางหมดความยึดถือในจิตซึ่งเป็นอุปาทานขันธ์นะมันจะเกิดจิตที่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์นะเป็นโลกุตระจิตขึ้นมาแทนที่นะถามว่ามีจิตไหมมีพระอรหันต์มีจิตไหมมีนะแต่จิตเป็นอีกแบบหนึ่งนะไม่ใช่จิตที่ติดอารมณ์อ่ะเป็นจิตที่พ้นอารมณ์แต่มีอารมณ์ไหมมีนะมีจิตเมื่อไหร่ต้องมีอารมณ์เมื่อนั้นนะไม่ใช่พระอรหันต์อยู่กับว่างบางครั้งฝึกบางครั้งก็เข้าไปพักที่ว่างก็คืออารมณ์อันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่มีจิตเมื่อนั้นต้องมีอารมณ์นะหรือเวลาทรงพระนิพพานเนี่ยใครเป็นผู้ทรงพระนิพพานก็จิตนั่นแหละนิพพานเป็นอารมณ์นะเมื่อจิตเป็นผู้ไปรู้นิพพานเข้าไปทรงพระนิพพานเข้าเพราะฉะนั้นมีค่อยฝึกนะจิตมันจะวางมันวางได้เพราะมันยอมรับความจริงได้มันยอมรับความจริงได้เพราะมันเห็นความจริงบ่อยๆยอมรับความจริงของร่างกายได้ก็จะไม่ทุกข์เพราะร่างกายเพราะจะไม่ยึดถือยอมรับความจริงของจิตได้นะถึงขั้นสูงสุดคือยอมรับความจริงของตัวจิตผู้รู้ได้นะ
ก็ไม่ยึดถือเราจะไม่ทุกข์อีกต่อไปนะถึงตรงนั้นเข้าถึงความสิ้นทุกข์อย่างแท้จริงมันยากไหมมันยากนะแต่เราไม่อยากรู้ทุกข์แล้วล่ะเราอยากอะไรเราอยากละทุกข์พระพุทธเจ้าบอกให้รู้ทุกข์เราอยากละทุกข์ท่านบอกให้เราละความอยากเสียเรามีความอยากอะไรอยากมีความสุขนะเนี่ยมันสวนทางกับธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยเจริญมรรคเนี่ยนะให้เพียรละอกุศลที่มีอยู่เพียรปิดกั้นอกุศลใหม่ไม่ให้เกิดเพียรเจริญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดเพียรเจริญกุศลที่เกิดแล้วให้พัฒนางอกงามขึ้นไปชอบไหมไม่ชอบอยากหาเรื่องสนุกสนานมากกว่าที่จะมาคอยดูว่าจิตมีกิเลสหรือมีกุศลอะไรเงี้ยขี้เกียจดูให้ไปดูเขาเรียกอะไรซีรีส์ดูอะไรงั้นสนุกกว่าใช่ไหมให้มาดูกิเลสในจิตในใจขี้เกียจดูนะเพราะฉะนั้นคนซึ่งจะบรรลุมรรคผลนะมีไม่มากหรอกคนในโลกส่วนน้อยที่ได้ยินได้ฟังธรรมะได้ยินธรรมะแล้วส่วนน้อยที่ลงมือปฏิบัติคนที่ปฏิบัตินะน้อยลงไปกว่านั้นอีกที่จิตยอมรับธรรมดาของรูปนามกายใจได้ยอมรับธรรมดาได้ก็คือยอมรับธรรมะนั่นเองธรรมะก็ธรรมดานี่เองไม่ใช่เรื่องผิดธรรมดาแต่เรื่องที่ตัณหาพาทำนะมันทำผิดธรรมดาทั้งนั้นนะอยากไม่แก่นี่ผิดธรรมดาใช่ไหมอยากไม่เจ็บอยากไม่ตายนี่เรื่องผิดธรรมดานะอยากกระทบแต่อารมณ์ที่ดีนะผิดธรรมดานะไม่ได้ที่อยากนะล้วนแต่ของผิดธรรมดานะแต่เราก็หล่อเลี้ยงความอยากเอาไว้ตลอดเวลาทุกข์ให้รู้ก็ไม่ยอมรู้สมุทัยให้ละก็ไม่ละนะพัฒนาความอยากไปเรื่อยๆงอกงามไปเรื่อยๆมรรคให้เจริญศีลสมาธิปัญญาให้ฝึกให้อะไรไม่เอาขี้เกียจแต่อยากได้นิพพานอยากได้นิพพานทั้งที่ไม่รู้ว่านิพพานเป็นยังไงแต่อยากไว้ก่อนนะมีอะไรก็อยากไว้ก่อนนิพพานไม่ได้ด้วยความอยากนะนิพพานนั้นเราเข้าถึงด้วยความสิ้นอยากไม่ใช่ด้วยความอยากทำไมถึงสิ้นอยากรู้ทุกข์แจ่มแจ้งก็เป็นอันละสมุทัยเด็ดขาดหมายถึงถ้าเรารู้ทุกข์แจ่มแจ้งนะเราจะละความอยากอัตโนมัตินะทันทีที่สิ้นอยากนิพพานก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเรานิพพานคือสภาวะที่สิ้นอยากนั่นแหละพอสิ้นอยากก็สิ้นความดิ้นรนปรุงแต่งสิ้นความดิ้นรนปรุงแต่งนะก็สิ้นทุกข์กันตรงนั้นแหละนี่สอนให้แบบหมดเปลือกแล้วนะอยู่ที่ทำเอาเองแล้วนะต้องช่วยตัวเองให้ได้เราไม่รู้นะว่าศาสนาพุทธจะอยู่อีกนานเท่าไหร่มีโอกาสรีบปฏิบัติไว้นะมีโอกาสรีบปฏิบัติไว้ให้ดีวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะทำไมวันนี้เทศดุเดือดต้องโทษพวกนั่งแถวหน้าเนี่ยเรียงเป็นแถวเลยขอเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวประชาสัมพันธ์หน่อยวันนี้ยังไม่ได้โฆษณาเดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่พอใจเดี๋ยวหลวงพ่อสอนเสร็จนะพ่อไม่รู้มีอาการตุกะไหมถ้ามีก็ต้องคุยกับอาการตุกะก่อนนะถ้าไม่มีหลวงพ่อขอนัดทีมงานที่จะจัดงานวันพฤหัสเนี้ยสรุปงานกันนิดหนึ่งดูว่าแต่ละสายงานแบ่งงานแกเป็นด้านๆนะดูว่าแต่ละสายงานเรียบร้อยยังโอเคยังมีอะไรจะให้ต้องช่วยกันไหมอะไรเงี้ย
ก็ช่วยกันแก้ปัญหาแล้วอันนี้เวลาทำงานก็แยกงานเป็นด้านๆนะแต่สุดท้ายงานทั้งหมดต้องจอยกันไปสู่จุดหมายอันเดียวกันเราต้องร่วมมือผนึกกำลังกันงั้นเดี๋ยวขอพบนิดหนึ่งจบข่าวประชาสัมพันธ์แถมอีกนิดก็แล้วกัน วันถอนสีมาไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้ามโยมจะมาก็ได้นะแต่ถ้าจะมาเตรียมตัวเองให้พร้อมนะต้องช่วยตัวเองไม่มีลงอาหารให้นะลงอาหารนี่ต้องจัดไปให้พระมาหลายร้อยห้องน้ำห้องส้วมอะไรก็จะมีปัญหาไม่พอกันพระเยอะแยะเลยอยากดูมานั่งดูมาอะไรเงี้ยไม่เป็นไรนะถึงเวลาไปหาข้าวกินเอาเองนะเอาเบอร์ไหนก่อนดีเนี่ยเอาเบอร์หนึ่งนะหัวใจจะวายแล้วเบอร์หนึ่งทำในรูปแบบโดยการสวดมนต์และหายใจเข้าพุทออกโทหลงแล้วรู้ระหว่างวันคอยรู้สึกตัวเป็นคนโทสะจริตเห็นจิตทำงานได้เองเห็นกิเลสได้ละเอียดมากขึ้นรู้ทันความคิดความอยากได้ไวขึ้นขอหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติต่อไปค่ะไปทำอีกนะที่ทำอยู่มันดีแล้วล่ะสิ่งที่ต้องสังเกตอันหนึ่งนะคือจิตเนี่ยมันยังไม่เข้าฐานทีเดียวปกติจิตเป็นแบบนี้ไหมรู้ไหมว่าตอนนี้จิตมาอยู่ข้างนอกดูออกไหมถ้าดูออกก็ไม่ใช่ปัญหานะจิตอยู่ข้างนอกก็รู้ว่าอยู่ข้างนอกไม่ต้องดึงเข้าข้างในรู้อย่างที่มันเป็นไปไม่งั้นจิตเรามันจะไปอยู่ข้างนอกเนี้ยแล้วเราบอกเราเห็นสภาวะเกิดดับหมดเลยนะเหลือไอ้ตัวเนี้ยไม่เคยเกิดไม่เคยดับกับใครเขาเลยไอ้ตัวจิตเนี้ยถ้ายังเหลือติ่งตัวนี้อยู่นะมันผ่านด่านที่หนึ่งไปไม่ได้เป็นพระโสดาไม่ได้เพราะมันยังสงวนรักษาตัวจิตนั้นไว้เห็นว่ามันเที่ยงนะแต่ถ้าจิตมันถึงฐานจริงๆนะเราจะเห็นนะจิตก็เกิดดับจิตรู้เกิดแล้วก็ดับกลายเป็นจิตคิดจิตคิดเกิดแล้วก็ดับเกิดจิตรู้จิตรู้เกิดแล้วก็ดับเป็นจิตไปเพ่งอะไรเงี้ยจะเห็นเกิดดับของจิตได้นะงั้นถ้าจิตไม่ถึงฐานจริงๆมันเดินปัญญามได้รอบๆได้ดูรูปเวทนาสัญญาสังขารอะไรเนี่ยเห็นไม่ใช่เรานะจิตมันจะเป็นเราอยู่เพราะฉะนั้นจิตจะต้องถึงฐานจริงๆสัมมาสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นถึงฐานจริงๆนะเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญางั้นปัญญาที่แท้จริงในขั้นโลกุตตรปัญญาเนี่ยต้องเกิดในขณะที่จิตตั้งมั่นอย่างแท้จริงเลยเราต้องฝึกนะแต่ไม่ถึงขนาดฝึกเข้าฌานแต่ว่าเวลาจะเกิดอริยมรรคจิตเข้าฌานเองนะมันเข้าฌานอัตโนมัติแต่เราต้องรู้ก่อนถ้าเราไปติดอยู่ข้างนอกนะมันจะไม่เกิดค่อยๆสังเกตนะไม่ต้องแก้นะแค่รู้ทันว่าตอนนี้จิตยังไม่เข้าฐานรู้เฉยๆเดี๋ยวมันเข้าเองแหละดีนะที่ทำพัฒนาขึ้นเยอะแล้วเบอร์หนึ่งทำต่อไปเห็นขันธ์สี่ขันธ์แรกนั้นแตกกระจายออกไปไม่ใช่เรานะเหลือจิตอยู่ดวงเดียวยังเป็นเราเบอร์สองทำในรูปแบบโดยการนั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าออกอย่างน้อย1 ชั่วโมงทุกวันถ้าฟุ้งมากก็จะบริกรรมเจริญสติในชีวิตประจำวันจะรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกเหมือนเกิดความคิดลดน้อยลงรู้สึกว่าร่างกายและจิตใจบังคับควบคุมไม่ได้และเป็นคนละส่วนกันแต่จิตยังไม่ตั้งมั่นรู้สึกว่าชีวิตนี้สุขน้อยทุกข์มากขอหลวงปู่ให้คำชี้แนะครับรู้สึกถูกแล้วนะแล้วจิตที่ตั้งมั่นก็ไม่ต้องตั้งตลอดเวลาก็ได้พยายามทำจิตให้ตั้งมั่นมันจะไม่ตั้งนะไม่ต้องพยายามหรอกรู้ว่ามันไม่ตั้ง
อาศัยสติสติรู้รูปธรรมนามธรรมบ่อยๆอย่างสติรู้ว่าจิตหลงคิดเงี้ยรู้เรื่อยๆนะเดี๋ยวจิตจะมีกำลังทวนกระแสกลับเข้ามาตั้งมั่นเองแหละงั้นสัมมาสมาธิจริงๆไม่ได้เกิดจากการที่เราน้อมไปหรือบังคับไว้นะสัมมาสมาธิจริงๆนะเกิดจากสัมมาสติสติที่เรารู้รูปนามกายใจนี่แหละรู้บ่อยๆนะเดี๋ยวสัมมาสมาธิมันจะดีขึ้นเองแหละตัวนี้จิตไหลไปคิดทราบไหมเราไม่ห้ามนะจิตจะคิดก็ไม่ห้ามนะงั้นการที่จิตคิดน้อยลงเนี่ยไม่ใช่เครื่องชี้วัดว่าดีหรือไม่ดีนะบางทีจิตมันเหนื่อยจิตไม่ยอมคิดนะรวมวุบไปว่างๆเฉยๆแบงค์ไปเลยก็มีนะอันนั้นจิตมันอยากพักก็ให้มันพักไม่ฝืนถ้าฝืนเดี๋ยวปวดหัวตัวนี้จิตไหลไปคิดนะให้รู้ถ้ารู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะก็รู้สึกร่างกายไปหายใจไปรู้สึกไปนะถ้าจิตมันมีกำลังเดี๋ยวมันทวนกระแสเข้ามาหาจิตนะที่เรียกว่าจิตรวมนะก็รวมเข้ามาที่จิตนั่นแหละไม่ได้ไปรวมเข้ากับลมหายใจรวมเข้ากับท้องกับเท้ากับมืออะไรทั้งสิ้นนะรวมเข้าที่จิตนะจิตรวมลงที่จิตยังไม่ชำนาญในการเห็นจิตคิดนะการเจริญปัญญาไม่ได้คิดเอาหรอกรู้สึกเอาของเบอร์2ภาวนาดีนะภาวนาดีร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะพัฒนาไปอย่างที่หลวงพ่อบอกนะมันจะเข้ามาเห็นจิตได้ชัดเจนขึ้นดีแล้วล่ะโมทนาเบอร์3เบอร์3นั่งสมาธิเห็นกระแสความคิดผุดขึ้นเมื่อสติระลึกรู้ทันมันจะตัดดับถ้าสติรู้ไม่ทันจะสับประงกบางครั้งเห็นตั้งแต่การผุดขึ้นเป็นสังขารละเอียดยังไม่แปลเป็นภาพเสียงสติระลึกรู้ทันจะดับบางครั้งเห็นจิตตะคุบรวมสังขารละเอียดนี้ชีวิตประจำวันขณะที่เกิดเวทนาแรงๆจะช่วยพิจารณาว่าเป็นแค่จิตปรุงแต่งสังขารละเอียดขึ้นมาทำแบบนี้ได้ไหมคะทำได้แต่ตอนที่ทำสมาธิเนี่ยโมหะแทรกนะเวลาทำสมาธิอย่าน้อมให้ซึมต้องมีสติตลอดสายของการปฏิบัตินะอย่างเบอร์3เวลาทำสมาธิมันจะน้อมจิตให้ซึมลงไปเราคิดว่าตัวซึมแปลว่าสงบไม่ใช่นะโมหะมันแทรกแล้วสังเกตไหมพอเราถอยออกจากสมาธินะโมหะมันยังปนออกมาด้วยมันจะเบลอๆออกมาด้วยรู้สึกไหมนะตรงอื่นทำถูกแล้วล่ะแต่ตอนที่นั่งสมาธิมีสติไว้อย่าน้อมนะของเบอร์3นะแกล้งน้อมจิตให้มันซึมลงไปเพราะคิดว่าจิตซึมเนี้ยดีจิตซึมคือจิตสงบไม่ใช่นะเป็นจิตที่ไม่ดีเป็นจิตอกุศลนะเนี่ยจิตอย่างนี้ถึงจะดีนะจิตอย่างที่เป็นตอนนี้แหละรู้สึกไปเรื่อยๆตรงนี้ไม่ดีแล้วเริ่มแน่นแล้วรู้สึกไหมอุ๊ยมันดียังไงรีบปุ๊บเนี่ยความโลภเกิดแล้วไม่เห็นนะกลายเป็นจิตอกุศลทันทีเลยนะเนี่ยรู้สึกอย่างนี้ถึงใช้ได้นะไอ้ตอนที่นั่งสมาธิก็ต้องนั่งด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวไม่นั่งเราเคลิ้มน้อมจิตไปหาความเคลิ้มไม่ได้นะไม่ดีเก่งเบอร์4ในรูปแบบดูร่างกายหายใจเข้าออกเห็นจิตหลงไปคิดและดับเองบางทีเห็นจิตว่าสั่งไม่ได้แต่ยังติดเพ่งอยู่จิตจะแน่นๆรู้ว่ามาจากความอยากจะปฏิบัติในชีวิตประจำวันดูร่างกายเคลื่อนไหวเท่าที่สติรู้ทันสลับกับดูจิตเห็นกิเลสพวกโทสะได้ง่ายกว่าที่เห็นไตรลักษณ์เห็นด้วยปัญญาหรือเจอความคิดคะมันมีทั้ง2อย่างนะบางทีก็เจอคิดบางทีก็รู้เอาไม่เป็นไรหรอกตรงที่มีปัญญาด้วยการคิดได้สมถะนะตรงที่เราคิดเรื่องไตรลักษณ์เนี่ยได้สมถะนะใจมันก็จะไม่ฟุ้งไปในกามนะไม่หลงโลกตรงที่มันเห็นความเกิดดับจริงๆอันนั้นมันเห็นด้วยปัญญาจริง
เดินปัญญาจริงมันสลับกันไม่เป็นไรนะถูกทั้งคู่แหละนะอย่าไปตรึงจิตให้นิ่งนะจิตที่ดีคือจิตธรรมดาจิตธรรมดานะเป็นจิตที่ประภัสสอนนะสว่างผ่องใสแล้วก็พอจิตเราสว่างผ่องใสเป็นจิตธรรมดาแล้วเนี่ยนี่เรียกจิตผู้รู้นั่นแหละนะแล้วมีอะไรแปลกปลอมนิดนึงเราก็จะเห็นแต่ถ้าจิตเราเป็นจิตผู้หลงนะอะไรแปลกปลอมเข้ามาเราก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นจิตต้องฝึกให้จิตเป็นธรรมดานะไม่ใช่ฝึกจิตผิดธรรมดาไปจิตธรรมดานี้แหละแล้วมีอะไรแปลกปลอมแล้วเราจะเห็นชัดถ้าเราไปเพ่งจิตไว้นิ่งๆไม่ธรรมดาอะไรแปลกปลอมมาก็ดูไม่ออกถอยออกมานิดนึงเบอร์สี่มันรั้งจิตลึกไปรั้งจิตแรงไปรู้สึกไหมเรารั้งจิตเข้ามานะอย่าไปรั้งมันรู้มันไปอย่างที่มันเป็นนะคลายออกหน่อยคลายออกมันถึงจะออกมาเดินปัญญาได้ไม่รั้งไว้เฉยๆไม่เดินปัญญาเนี่ยระดับนี้ดีนะตรงนี้เราจะเห็นจิตมันทำงานได้ถ้าลึกกว่านี้ไม่ดีแล้วเบอร์ห้าอย่างเบอร์สี่นะช่วงเวลาเราทำสมาธิมันลึกลงไปนะมันก็ไปหยุดไม่เดินปัญญามันต้องถอยออกมานิดหนึ่งนะอย่างที่หลวงพ่อพาให้ดูตะเกียถอยออกมานิดหนึ่งนะมันถึงเดินปัญญานะเข้าใจแล้วดีแล้วเบอร์ห้าปฏิบัติในรูปแบบโดยการนั่งสมาธิเดินจงกรมฝึกสติรู้สึกตัวอยู่ในชีวิตประจำวันขอโอกาสนั่งสมาธิให้หลวงปู่ดูเพื่อขอแนวทางการปฏิบัติต่อครับนั่งไปเบอร์หกปฏิบัติในรูปแบบพยายามมีสติในชีวิตประจำวันคอยรู้ดูอารมณ์ดูกายที่เห็นตามจริงแต่ยังติดเพ่งสมาธินิ่งๆไม่เดินปัญญาขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะทำไปก่อนนะยังไม่ต้องรีบเดินปัญญาถ้าคิดจะเดินปัญญามันจะฟุ้งอย่างรวดเร็วเลยนะฝึกสมาธิให้จิตมันมีแรงเยอะๆหน่อยที่ทำอยู่ถูกนะทำอีกอย่ากลัวว่าไม่เดินปัญญานะเดี๋ยวถึงเวลาค่อยเดินได้ตอนนี้ถ้ารีบเดินมันจะฟุ้งอย่าบังคับจิตให้นิ่งจิตตรงนี้ไม่ธรรมดาดูออกไหมนึกถึงจิตที่ธรรมดาคือจิตที่ไม่ได้ภาวนาจิตธรรมดาของเราก่อนจะภาวนาก่อนจะเรียนรู้ปฏิบัติเนี้ยจิตเป็นยังไงจิตธรรมดาเป็นอย่างนี้นะรู้สึกไปตอนนี้น้อมใจให้เคลิ้มแล้วอย่าไปแกล้งทำให้เคลิ้มนะบางคนนั่งสมาธิแล้วก็น้อมให้เคลิ้มเหมือนคนติดยาเสพติดไม่ดีนะรู้สึกตัวไปเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูฝึกเรื่อยๆไปนะจิตจะได้มีแรงเบอร์ 7สวดมนต์นั่งสมาธิดูจิตสลับดูกายเห็นสภาวะธรรมเห็นกิเลสตัวเองที่เป็นนิสัยเดิมๆเพ่งโทษผู้อื่นเห็นความอยากเห็นโลกนี้มีแต่ทุกข์ในขณะนั่งสมาธิหลับแต่รู้สึกตัวรู้ว่าหลับเพราะสับประงกที่ทำอยู่ถูกไหมคะใช้ได้นะทำอีกตอนนี้จิตไม่ถึงฐานดูออกไหมจิตอยู่ข้างนอกจิตมันอยู่ที่หลวงพ่อนี่นะตัวอยู่บ้านแต่จิตมันอยู่ที่วัดแล้วรู้สึกไหม เนี่ยรู้ทันใจเราไหลออกมาเรารู้เรื่อยๆรู้เล่นๆนะจุดอ่อนของฆราวาสนะนี่ภาพรวมเลยนะที่ซูมวันนี้หลายคนจะเป็น
กำลังของสมาธิไม่พอนะต้องฝึกอีกแล้วสมาธิต้องฝึกให้ถูกต้องมีสติกำกับไม่ฝึกให้เคลิ้มฝึกรู้เนื้อรู้ตัววิจิตรู้ตัวนะทำกรรมฐานไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะทำไปเรื่อยๆมีสติไม่น้อมจิตเข้าหาความซึมๆนิ่งๆนะเดี๋ยวมันรวมเข้าไปเองอ่ะมันจะได้แรงฆราวาสนะมันก็ใช้จิตไปทำงานทั้งวันนะมันก็เลยกระพร่องกระแพร่งต้องมีวินัยจริงๆนะถึงจะสู้ไหวอย่างเบอร์4เนี่ยเขาสู้จริงนะเขาขยันอยู่แล้วก็อย่าไปทำจิตให้นิ่งๆเบอร์4ยังติดทำจิตนิ่งๆนะเบอร์8สวดมนต์เป็นประจำนั่งสมาธิตอนเช้าและเย็นประมาณ45นาทีใช้ดูลมหายใจกับพุทโธให้ใจเป็นคนดูเห็นลมหายใจเข้าออกเห็นกายนั่งอยู่เห็นความคิดเกิดมีสติรู้ทันความคิดก็ดับพอจิตสงบจะรู้สึกตัวเบารู้สึกไม่ก้าวหน้าไม่ทราบว่าทำผิดตรงไหนครับไม่ผิดหรอกทำไปเถอะมันไม่ผิดหรอกนะแต่เวลาออกจากสมาธิตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงของจิตใจเราค่อยรู้เอาตรงนั้นมันจะเดินปัญญาได้คล่องตัวขึ้นนะที่ทำอยู่ไม่ผิดนะทำอีกเบอร์7จิตหนีไปแล้วรู้ไหมเนี่ยรู้อย่างนี้นะต้องรู้ทันนะไม่จิตหนีไปเที่ยวเหลือคนเดียวเบอร์5ลองถอยจิตออกมาสิออกมาอยู่ข้างนอกนี้ออกมาก่อนจะได้คุยกันทำสมาธิไม่ผิดหรอกนะทำได้แต่พอออกมาแล้วเจริญปัญญาเลยนะอย่างจิตตรงนี้ดีตรงที่เข้าสมาธินั้นก็ถูกมั่งผิดมั่งไม่เป็นไรหรอกทำไปแล้วมันก็ยังได้แรงนะรู้สึกไหมเข้าไปข้างในตะกี้เขาแกว่งไม่เป็นไรทำไปเถอะไม่เป็นไรแต่ว่าพอออกมาเนี่ยพิจารณาลงไปไม่ใช่รู้สึกลงไปเลยสติระลึกรู้อะไรก็เห็นไตรลักษณ์ตรงนั้นไปเลยนะจิตมีแรงดีเลยใช้ได้อยู่ใช้ได้ดีวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะมีอาการทุกข์กะไหมไปสืบหน่อยไปเชิญกลับบ้าน